สวัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำหมูทอดน้ำปลาและน้ำจิ้มแจ่วกลิ่นหมูทอดน้ำปลาหอมๆจัดพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดลองไปทำกันเลยดีกว่าค่ะวัตถุดิบที่เราใช้สำหรับน้ำจิ้มแจ่วมีดังนี้น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะน้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครึ่งน้ำตาลทราย1ช้อนชาพริกป่น1ช้อนโต๊ะข้าวคั่ว1ช้อนชาครึ่งหอมแดงผักชีฝรั่งและต้นหอมตามชอบเลยค่ะใครอยากได้ข้าวคั่วหอมๆทำเองเราจะลงลิงก์ไว้ให้ที่คำอธิบายด้านล่างหรือจะคลิกที่มุมขวาบนของคลิปก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำที่น้ำจิ้มแจ่วกันก่อนส่วนวิธีทำนั้นง่ายนิดเดียวค่ะโดยให้เราซอยหอมแดงผักชีฝรั่งและต้นหอมเอาไว้ล่วงหน้าจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างมาใส่รวมกันค่อยๆใส่เพื่อปรับรสให้ถูกปากก็ได้นะคะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มแจ่วของเราแล้วเดี๋ยวเราไปหมักหมูกันต่อเลยค่ะเริ่มจากหั่นหมูให้เป็นชิ้นๆและเอามาหมักน้ำปลากับพริกไทยแล้วใส่แป้งทอดกรอบลงไปคลุกตามใส่แป้งให้เกาะทั่วเนื้อหมูถ้าแห้งสามารถเติมน้ำเย็นลงไปได้แล้วนำไปแช่ตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงค่ะตั้งน้ำมันโดยให้เทน้ำมันลงไปเยอะนิดนึงนะคะถ้าน้ำมันมีฟองอากาศขึ้นมาแปลว่าร้อนแล้วจากนั้นนำน้องหมูลงทอดได้เลยค่ะทอดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนจนกว่าจะสุกเหลืองอย่าใช้ไฟแรงนะคะไม่งั้นแป้งอาจไหม้ก่อนหมูสุกได้ค่ะพอเห็นว่าสุกและกรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำมันได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็นำหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำและจัดลงจานเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วที่เราทำเอาไว้ได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะหมูทอดน้ำปลากับน้ำจิ้มแจ่วของเรารอบนี้ทอดออกมาไม่กรอบเท่าไหร่คุณแม่เพื่อนเลยแนะนำว่าให้นำหมูหมักไปแช่เย็นก่อนแล้วค่อยเอาออกมาคลุกแป้งก่อนทอดทันทีค่ะยังไงลองไปทำกันดูได้นะคะขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย